จะเปรียบเทียบฟอสเซ่เป็นแบบมันก็จะมีลิงโก้เนาะลิงโก้สตาร์จอห์นเลนนอนพอลแมคคาร์ทนีย์แล้วก็จอร์จแฮริสันเนี่ยอันนี้คือเมมเบอร์ของ The Beatles ก็คือลิงโก้สตาร์สำหรับคุณเซิร์สเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบคนตีกลองแล้วมือกลองแล้วก็แบบ solid หน่อยแบบฮึบๆแบบว่าแน่นๆเท่ๆส่วนคุณจอห์นเลนนอนก็จะเป็นแบบนักทดลอง experimentalist เป็นนักคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนพอลแมคคาร์ทนีย์จะเป็นคนน่ารักส่วนจอร์จแฮริสันจะเป็นคนลึกลับแล้วก็นิ่งๆเขาเปรียบเทียบฟอสเซ่ว่าเป็นจอร์จแฮริสันลึกลับนิ่งๆลึกลับนิ่งๆเงียบๆ quiet mystical spiritual แล้วก็ the best craftsman of them all the best craftsman ที่สุดในวงอะไรเงี้ยก็เป็นการเปรียบเทียบที่น่ารักเนาะถ้าเกิดเป็นวงบัสนนคิดว่าคุณฟอสเซ่เป็นพัสวี เป็นมาร์คิสครับ